ไม่วันทึกขณะนี้นายหนังนายหนังเอียดแล้วก็นางหนังหนูร่องมาจมเรือพระนะครับขณะนี้ท่านกำลังไปจมอยู่กำลังตื่นเต้นมากเลยครับกำลังไปแล้วครับก็ถ่ายภาพถ่ายรูปมาตื่นเต้นมากเพราะว่าท่านมาจากภารกิจอื่นๆนะครับครับขณะนี้ครับเนี่ยกำลังตื่นเต้นมากเลยครับเนี่ยเนาะกำลังเกรงอยู่ครับเนาะครับขอสาธุด้วยนะครับนะทุกท่านนะครับรับบุญกุศลด้วยนะครับ